ติ้นหน้าจอเน้นกาแฟซองที่อินวันแต่มันเค็มคมหรือมีแต่ความหนุ่มแต่ว่าคงไม่ฮ้อเน้นกาแฟที่อินวันที่เค็มและมาพร้อมกับความหนุ่มกลมแบบซองนี้ไอ้ยะละกะมันเลยพี่น้องไม่กาแฟโกปิโกแมคคิอาโตที่อินวันรสแคมแต่ไม่คมกลมลงตัวเสิร์ฟตอนนี้3 ซองแค่10 บาทแค่ไปลองแลกกันตากาแฟโกปิโกแมคคิอาโต